เส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดแบบเฉียบพลันนี้นะครับความยากมันอยู่ที่ว่าการวินิจฉัยและการรักษาใช้เวลาเร่งด่วนที่สุดนะครับเพราะว่าโรคนี้เนี่ยพอเป็นแล้วโอกาสที่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตเนี่ยก็จากสถิติเนี่ยประมาณ 1% ต่อชั่วโมงเรียกว่าขึ้นอยู่กับเวลาต้องสู้กับเวลานะครับวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์คือนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่พอจะลุกขึ้นก็มีอาการเจ็บหน้าอกเจ็บแบบไม่เคยเจ็บมาก่อนอ่ะถ้าจะเปรียบก็คือเหมือนฟ้าผ่าโดนตัวเราเหมือนโดนแส้แรงๆฟาดมาที่ตัวเราเลยค่ะตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นโรครุนแรงมันทำให้เราคาดไม่ถึงเลยว่ามันจะเกิดโรคร้ายแรงขึ้นกับเราเคสนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่หมอส่งตรวจเอ็กโคหัวใจแล้วเนี่ยยืนยันด้วยการทำ CT สแกนพบว่าที่ตำแหน่งหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ออกจากหัวใจมันมีการปริฉีกชนิดร้ายแรงของหลอดเลือดแดงใหญ่ในส่วนต้นตรงนี้ซึ่งเชื่อมต่อกับหลอดเลือดสมองปัญหามีตั้งแต่หัวใจวายเฉียบพลันได้กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันได้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเฉียบพลันได้เราต้องควบคุมความดันเพราะถ้าหากว่าความดันโลหิตเนี่ยยังสูงมากๆอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดการเซาะแล้วก็ฉีกของผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ได้เห็นความดันของตัวเองถึง200สูงมากคุณหมอก็แนะนำว่าควรจะผ่าตัดเดี๋ยวนั้นเพราะว่ามันเหมือนกับระเบิดเวลาซึ่งถ้าแตกมาเนี่ยคุณหมอจะไม่สามารถช่วยเราได้เลยเส้นเลือดแดงใหญ่ฉีกขาดแบบเฉียบพลันนี้นะครับความยากมันอยู่ที่ว่าการวินิจฉัยและการรักษาใช้เวลาเร่งด่วนที่สุดนะครับเพราะว่าโรคนี้เนี่ยพอเป็นแล้วโอกาสที่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตเนี่ยก็จากสถิติเนี่ยประมาณ 1% ต่อชั่วโมงเรียกว่าขึ้นอยู่กับเวลาต้องสู้กับเวลานะครับต้องได้รับการวินิจฉัยให้เร็วแล้วการผ่าตัดให้เร็วจำเป็นจะต้องมีทีมผ่าตัดพร้อมหลังจากที่เราวินิจฉัยได้ทันทีก็จะได้รับการผ่าตัดโดยด่วนคือการผ่าตัดของเราอ่ะมันผ่าตัดเร่งด่วนใช่ไหมครับมีหมออยู่ทีมหนึ่งมีพยาบาลอยู่ทีมหนึ่งซึ่งไม่ได้นอนอ่ะทำการผ่าตัดเราตั้งแต่5 ทุ่มครึ่งจนประมาณ 7-8 โมงเช้าอ่ะถ้าเราไม่ได้ผ่าตัดคืนนั้นก็คงจะเสียชีวิตแล้วอะค่ะการเลือกโรงพยาบาลมีผลค่ะเพราะว่าอย่างโรคที่ดิฉันเป็นอยู่เนี่ยเราจะต้องรักษาในโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือพร้อมในการจะตรวจวินิจฉัยเราได้ทีมแพทย์พร้อมเครื่องมือพร้อมช่วยได้มากค่ะ